วัสดีครับผมใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ผมเชฟก๊อตมีเมนูเบคอนชีสทาร์ตมาฝากคุณผู้ชมนะครับเมนูนี้ทำง่ายๆนะครับแล้วก็ทานได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับส่วนผสมของเมนูเบคอนชีสทาร์ตนะครับอย่างแรกก็ต้องเป็นเบคอนนะครับเบคอนตัวนี้เป็นเบคอนรมควันนะครับผมต่อมาเป็นไข่ไก่นะครับต่อมานะครับเป็นส่วนผสมของครีมนะครับซึ่งในส่วนผสมนี้นะครับประกอบไปด้วยไข่ไก่นะครับครีมเกลือผักโขมชีสเห็ดออเรนจิสำหรับผักโขมและเห็ดออเรนจินะครับคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ตามใจชอบเลยยกตัวอย่างเช่นนะครับถั่วลันเต้าข้าวโพดหวานนะครับหรือผักอื่นๆตามที่ต้องการครับผมต่อมานะครับเป็นเนยจืดครับผมเกลือแล้วก็พริกไทยนะครับตอนนี้ส่วนผสมเราก็พร้อมทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำเมนูเบคอนชีสทาร์ตกันนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะมาผสมในส่วนผสมของครีมไข่นะครับชีสผักโขมแล้วก็เห็ดนะครับซึ่งเหตุผลในการใส่ส่วนผสมต่างๆมันก็มีอยู่นะครับอย่างไข่แดงที่ผมใส่ไปเนี่ยคือมันจะช่วยทำให้ส่วนผสมทั้งหมดยึดติดนะครับติดกันนะฮะเกาะตัวนะครับผมต่อมานะครับในส่วนของเห็ดแล้วก็ผักโขมเนี่ยเขาจะให้เนื้อสัมผัสนะครับที่มันค่อนข้างแน่นหนึบแล้วก็เหนียวนะครับแล้วสุดท้ายคือชีสนะครับเวลาทานเนี่ยมันก็มีชีสเยิ้มๆออกมานะครับนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องใส่ส่วนผสมเหล่านี้นะครับในตัวซอสนะครับโอเคตอนนี้ผมก็ผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับผมก็จะปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนะครับจากนั้นก็ผสมอีกรอบนึงนะครับตอนนี้ส่วนผสมที่ได้ก็น่าจะเข้ากันดีแล้วนะครับผมก็จะเริ่มมาจัดถาดพิมพ์กันเลยนะครับผมใช้เป็นถาดพิมพ์มัฟฟินนะครับความเล็กใหญ่ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะฮะต่อมานะครับผมจะใช้เนยจืดนะครับทาก้นนะครับบางๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองด้วยไขมันซึ่งไขมันเขาก็จะมีน้ำมันหรือว่าตัวไขมันของเขาอยู่แล้วนะครับผมแค่ทาให้มันเคลือบเฉยๆนะครับเผื่อในกรณีที่ตัวซอสที่เราใส่ไปเนี่ยเขาซึมออกมานอกเบคอนมันก็จะได้ไม่ติดนะครับต่อมานะครับก็จะนำเบคอนนะครับมาพันรอบๆนะฮะทำให้เป็นลักษณะของทาร์ตนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับเมนูนี้ว่าทานแล้วจะอ้วนนะครับเพราะว่าอ้วนแน่นอนนะครับแต่ก็คุ้มค่านะครับเพราะว่าต้องบอกว่าอร่อยจริงๆนะครับถ้าคิดว่าเบคอนที่เรามีอยู่เนี่ยมันแผ่นยาวไปคุณผู้ชมจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วมาผสมในตัวซอสก็ได้นะครับแต่ผมก็จะพันทั้งหมดเลยเมนูนี้ทำง่ายมากๆนะครับใช้เวลาเตรียมกับเวลาทำเนี่ยไม่นานนะครับแต่ว่าสามารถใช้กับทุกโอกาสในการสั่งสรรค์ได้เลยไม่ว่าเป็นที่บ้านเป็นร้านอาหารหรืออะไรก็ตามแต่นะครับเด็กชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับตอนนี้ผมก็ใส่เบคอนไปที่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมานะครับผมก็จะใส่ตัวส่วนผสมที่เราผสมเอาไว้นะครับลงไปในพิมพ์มันอาจจะดูเหลวๆหน่อยนะครับแต่ว่าหลังจากที่อบแล้วเนี่ยฮะส่วนผสมเขาก็จะแข็งตัวขึ้นนะครับเพราะว่าเขามีไข่แดงช่วยเป็นตัวผสานนะครับก็ใส่ได้เต็มที่เลยนะครับ
ครับคุณผู้ชมตอนนี้ตัวเบคอนชีสทาร์ตของผมเนี่ยก็พร้อมที่จะนำเข้าอบแล้วนะครับผมจะอบที่อุณหภูมิ180องศานะครับเป็นเวลา10นาทีก่อนนะครับจากนั้นจะออกมาเช็คนะครับถ้าด้านนอกของเบคอนเนี่ยเขาดูได้สีสวยนะครับแล้วก็ตัวส่วนผสมด้านในนะครับเริ่มที่จะเฟิร์มคือขยับถาดแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยผมถึงจะตอกไข่แดงลงไปด้านบนนะครับแล้วก็เข้าอบอีกประมาณ 3-5 นาทีนะครับเดี๋ยวเราไปอบพร้อมๆกันเลยครับครับตอนนี้เราก็อบไปแล้วนะครับประมาณ10นาทีนะครับทีนี้ผมจะนำไข่แดงนะครับเอาเฉพาะไข่แดงนะครับติดไข่ขาวได้เล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับผมก็จะทำให้ครบทั้ง4อันนะครับแล้วก็จะนำไปอบอีกประมาณ5นาทีนะครับครับคุณผู้ชมก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเบคอนชีสทาร์ตนะครับจะเสิร์ฟแบบนี้เลยก็ได้นะครับแต่ผมขอแต่งนิดนึงนะครับด้วยพาสลีย์สับนะครับผมแล้วก็พาร์เมซานชีสขูดนะครับเล็กน้อยนะครับครับก็เป็นอาหารทานเล่นนะครับที่เหมาะกับทุกๆโอกาสนะครับทีนี้คุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการสูตรอาหารแบบละเอียดนะครับสามารถติดตามชมได้ที่ foodtravel.tv สำหรับวันนี้สวัสดีครับ